สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ TNT Channel นะครับวันนี้จะมานำเสนอการอัปเกรดแรมให้กับโน้ตบุ๊กเก่าสำหรับแรมที่นำมาอัปเกรดวันนี้เป็นแรม Kingston ขนาดความจุ8 กิกบัต 1,600 ครับสำหรับท่านใดที่มีแรมเก่าอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแรมยี่ห้อเดียวกันหรือต่างยี่ห้อหรือต่างความจุต่างบัตก็สามารถนำมาอัปเกรดใช้งานร่วมกันได้หมดครับไม่มีปัญหาใดๆครับสำหรับการใส่แรมนั้นควรจะใส่แรมให้เป็นแบบ Dual Channel ครับเนื่องจากการใส่แรมที่เป็นแบบ Dual Channel นั้นจะมีความเร็วแตกต่างกันกับการใส่แรมที่เป็น Single Channel หรือแรมช่องทางเดียวนะครับก็ดูตามภาพประกอบได้ครับภาพสีฟ้าจะเป็นการใส่แรมแบบ Dual Channel ครับแบนด์วิดต์จะกว้างกว่านะครับแบนด์วิดต์ก็เปรียบเหมือนกับถนนหรือเส้นทางที่กว้างครับถนนที่กว้างก็ทำให้รถทำความเร็วได้สูงรถสามารถผ่านไปได้เยอะก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ครับถ้าถนนกว้างข้อมูลก็ผ่านไปได้เยอะความเร็วก็สามารถส่งข้อมูลผ่านกันได้เร็วกว่าถนนเส้นเดียวอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการอ่านเขียนข้อมูล Copy ข้อมูลก็สามารถทำได้ดีกว่าแบบ Single Channel นะครับนี่ครับแรมที่เราจะมาอัปเกรดวันนี้เป็นแรม Kingston DDR3 บัต 1,600 ขนาดความจุที่8 กิกะไบต์นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูสเปคคร่าวๆของเครื่องที่เราใส่ตอนนี้ครับตอนนี้เรามีแรมอยู่ขนาด8 กิกะไบต์นะครับประกอบด้วยแรมสล็อตที่1เป็น DDR3 ขนาด4 กิกะไบต์แล้วก็อีกสล็อตที่2เป็นแรม DDR3 4 กิกะไบต์ของ Samsung เช่นกันนะครับรวมแล้วมีแรมอยู่8 กิกะไบต์ครับเดี๋ยวเราจะใส่แรมตัวนี้เข้าไปนะครับตัวนี้เป็น8 กิกะไบต์เดี๋ยวเราจะถอดแรมเก่าออก1 อันคือ4 กิกะไบต์ใส่รวมกันกับตัวนี้8 กิกะไบต์ก็จะได้เป็น12 กิกะไบต์ครับตัวนี้เป็น Kingston นะครับส่วนแรมที่เรามีอยู่เป็นของ Samsung จะเห็นว่าต่างยี่ห้อต่างความจุจะใส่ให้ดูว่าเป็นยังไงสามารถใช้ด้วยกันได้จริงหรือเปล่าครับจะมาพิสูจน์กันครับเดี๋ยวเรามารีสตาร์ทปิดเครื่องสักครู่ครับสำหรับโน้ตบุ๊กที่เรานำมาอัปเกรดนี้จะเป็นโน้ตบุ๊กเก่าประมาณเมื่อ6 ถึง 10 ปีที่แล้วนะครับดูสภาพได้โน้ตบุ๊กเก่าถอดไฟออกก่อนเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องสักครู่เราก็จะมาถอดแรมกันอันนี้ผมขันน็อตออกแล้วเครื่องของบางคนก็อาจจะต้องถอดที่ใต้คีย์บอร์ดหรืออาจต้องขันน็อตออกทั้งหมดแต่สำหรับเครื่องตัวนี้ขันน็อตแค่ตรงนี้มันก็แล้วแต่เครื่องนะครับทีนี้เราจะมาถอดตัวแรมออกนี่ครับตัวแรมเดิมมีอยู่ทั้งหมด2 แผงด้วยกันนะครับเป็นแผงละ4 กิกะไบต์จะซูมให้ดูใกล้ๆก็ถอดสลักออกยกขึ้นแล้วก็
ดึงออกได้เลยครับเรียบร้อยแรมซัมซุง4 GB ครับเดี๋ยวเราจะเหลือไว้1แผงนะครับ4 GB มารวมกับตัวใหม่ครับที่เราจะนำมาอัปเกรด8 GB ของ Kingston ครับ Kingston กับ Samsung ต่างยี่ห้อกันนะครับต่างความจุด้วยนะครับเดี๋ยวตั้งกล้องสักครู่เพื่อถอดแรมจะสังเกตว่าช่องใส่แรมจะมีสลักครับจะใส่ให้ตรงสลักมองเห็นไหมนะครับเป็นบาทถ้าใส่ผิดข้างมันจะไม่ตรงมันจะใส่ไม่ได้เห็นไหมครับถ้าใส่ทุกข้างมันก็จะใส่ลงก็ใส่ลงไปตรงบากนี่แหละครับดันเข้าไปพอดันเสร็จแล้วก็กดลงแก๊กเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องดูว่าแรมจะขึ้นเป็น12 กิกตามที่เราต้องการหรือไม่ครับก็ปิดฝาสักหน่อยเข้า Windows สักครู่ครับมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูโปรแกรม CPU Z กันเพื่อดูสเปคของความจุแรมที่เราใส่ไปเมื่อกี้ว่าเพิ่มขึ้นหรือเปล่าตอนนี้ข้อมูลมาแล้วแรมขึ้นเป็น12 กิกะไบต์เรียบร้อยเดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนี่ครับ12 กิกะไบต์เดี๋ยวจะเปิดให้ดูสล็อตแรกเป็นแรมตัวเดิม Samsung ขนาดความจุ4 กิกะไบต์นี่ครับ4 กิกะไบต์ตัวสล็อตที่2เป็นแรมที่เราใส่เข้าไปเป็น Kingston 8 กิกะไบต์ข้อมูลมาครบถ้วนสรุปได้ตามนี้นะครับแรมต่างยี่ห้อต่างความจุสามารถใส่ด้วยกันได้โดยไม่มีปัญหาใดๆครับแล้วอย่างนะครับสำหรับแรมบางท่านมีแรมขนาดความจุ4 กิกะไบต์หรือ8 กิกะไบต์แล้วก็มีบัตที่ไม่เท่ากันอีกเช่นบางท่านมีแรมบัต1333แต่ซื้อมาใหม่เป็นบัต1600ถามว่าใส่ด้วยกันได้ไหมตอบตรงนี้เลยว่าสามารถใส่ด้วยกันได้ครับแต่ความเร็วที่จะวิ่งก็จะวิ่งอยู่ที่ความเร็วต่ำสุดก็คือ1333ของแรมตัวเดิมที่มีอยู่เนื่องจากแรมตัวเดิม1333มันไม่สามารถเพิ่มความเร็วให้ไปเท่ากับแรมตัวใหม่ที่เป็นบัต1600ได้ครับแต่ตัวแรมตัวใหม่ที่เป็นบัต1600มันสามารถลดความเร็วให้มาเท่ากับแรมตัวเดิมได้จึงสามารถใส่ร่วมกันได้ครับแล้วสังเกตเห็นว่าแรมตัวเดิมที่เรามีอยู่ตอนนี้คือแรม Samsung ขนาด4 กิกะไบต์ส่วนแรมที่2
เป็นแรม Kingston ขนาด8 GB ต่างยี่ห้อ ก็ยังสามารถทำเป็น Dual Channel ได้เองครับ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับหากมีข้อผิดพลาดหรือประการใดต้องขออภัยด้วยครับแรม Kingston